เคยสงสัยไหมพวกนักวิทยาศาสตร์หรือศาสตราจารย์เก่งๆตามมหาลัยระดับโลกอย่างฮาร์วาร์ด MIT หรือออกฟอร์ดเวลาเขาว่างๆหรือเบื่อวิจัยเรื่องเครียดๆเขาทำอะไรกันจริงๆแล้วมีดรหลายคนที่เอาเวลาและงบวิจัยไปนั่งหาคำตอบให้กับเรื่องที่ฟังดูไร้สาระมากๆเช่นสรุปแล้วแมวเป็นของเหลวหรือเปล่าทำไมอึของวอมแบทถึงเป็นสี่เหลี่ยมหรือแม้แต่ลองทำขาปลอมไปใช้ชีวิตเป็นแพะดูบ้าง วันนี้จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ 5 งานวิจัยสุดเพี้ยนที่ฟังดูเหมือนทำเล่นๆแต่เขาทำกันจริงจังแถมบางเรื่องยังเอาไปเปลี่ยนโลกได้จริงๆเรื่องพวกนี้ส่วนใหญ่มาจากรางวัลที่มีชื่อว่า Ig Nobel เป็นรางวัลที่มอบให้กับงานวิจัยประเภทที่ทำให้คนหัวเราะก่อนแล้วค่อยกลับมาคิดตามที่หลังเริ่มที่งานวิจัยแรกสรุปแล้วแมวเป็นของเหลวหรือของแข็ง เรื่องแรกคาดว่าทาสแมวน่าจะเคยเห็นผ่านตากันมาบ้างแล้วบนอินเทอร์เน็ตน่าจะมีมีมแซวกันว่าแมวคือของเหลวเพราะมันชอบยัดตัวเองลงไปในภาชนะแปลกๆแล้วตัวก็ย้อยเนียนไปกับทรงนั้นเลยแต่ในปี 2017 มีนักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งที่มีชื่อว่ามาร์คอองตวนฟาแดงเขาไม่ได้มองเรื่องนี้เป็นแค่มีมเขาออกงานวิจัยเรื่องกลศาสตร์การไหลหรือ rheology ซึ่งปกติใช้คำนวณพวกน้ำมันพลาสติกหรือลาวาภูเขาไฟมาคำนวณกับแมวแบบจริงๆจังๆเขาอธิบายไว้ว่าตามหลักฟิสิกส์สสารที่เป็นของเหลวคือสิ่งที่จะเปลี่ยนรูปร่างไปตามภาชนะที่บรรจุเมื่อเวลาผ่านไปช่วงหนึ่งพอเขาเอาภาพแมวในกล่องมาเข้าสมการวัดค่าการไหลเขาเลยสรุปออกมาว่าแมวสามารถเป็นได้ทั้งของแข็งและของเหลวขึ้นอยู่กับเวลาที่เรามองมันถ้าเรามองมันในเวลาสั้นๆมันคือของแข็งที่มีความยืดหยุ่นแต่ถ้าทิ้งเวลานานพอแมวจะค่อยๆไหลไปเต็มพื้นที่ภาชนะนั้นและเขายังพบข้อเท็จจริงคำๆอีกว่าแมวแก่จะมีสถานะใกล้เคียงของเหลวมากกว่าแมวเด็กเพราะมันนอนนิ่งๆได้นานกว่างานวิจัยนี้ได้รางวัลอีกโนเบลสาขาฟิสิกส์ไปเลยฟังดูเป็นเพี้ยนแปลกๆนิดหน่อยแต่วิธีคิดแบบนี้เขานำไปประยุกต์ใช้ในการศึกษาสารโพลิเมอร์และพลาสติกยืดหยุ่นในอุตสาหกรรมปัจจุบันงานวิจัยที่ 2 คนเราว่ายน้ำในน้ำเชื่อมจะช้าลงไหมเรื่องที่ 2 ลองจินตนาการดูถ้าวันหนึ่งตกลงไปในสระน้ำแล้วน้ำในสระดันเป็นน้ำเชื่อมหรือซุปหนืดๆคิดว่าเราจะว่ายน้ำได้ช้าลงไหมคนส่วนใหญ่รวมถึงนักวิทยาศาสตร์ในอดีตก็คงตอบว่าช้าลงแน่นอนเพราะน้ำเชื่อมมันมีความหนืดและมีความแรงต้านมากกว่าน้ำเปล่าแต่ศาสตราจารย์เอ็ดเวิร์ดคัสเลอร์จาก University of Minnesota เขาเป็นคนประเภทที่ไม่ยอมเชื่อถ้ายังไม่ได้ลองทำเขาเลยไปขออนุมัติจากมหาลัยเทผงแป้งทำความหนืดที่ชื่อว่ากัวกรัมหนักถึง300 กิโลกรัมลงไปในสระว่ายน้ำความยาว25 เมตรจนน้ำกลายเป็นสีเหลืองนิดหนืดเหมือนซุปมีความหนืดมากกว่าน้ำปกติ2 เท่าและเขาก็จ้างนักกีฬาว่ายน้ำ16 คนลงไปว่ายน้ำแข่งกันระหว่างสระน้ำปกติกับสระน้ำเชื่อมผลปรากฏว่าเวลาที่ทำได้เท่ากันเป๊ะไม่ได้ช้าลงเลยแม้แต่วินาทีเดียวเหตุผลทางฟิสิกส์ก็คือน้ำเชื่อมจะมีแรงต้านที่ฉุดตัวเรามากขึ้นแต่ในขนาดเดียวกันตัวเราตอนที่เรากวากมือและตีขาน้ำเชื่อมที่หนืดกว่ามันก็จะสร้างแรงส่งดันตัวเราไปข้างหน้าได้มากขึ้นเช่นกัน2 แรงนี้เลยหักล้างกันพอดีฟังดูทำไปเพื่ออะไรใช่ไหมแต่งานวิจัยนี้ช่วยให้หมอและนักชีววิทยาเข้าใจการเคลื่อนที่ของแบคทีเรียและอสุจิในสารคัดหลั่งของร่างกายมนุษย์ได้ดีขึ้นเยอะเลยต่อมางานวิจัยที่ 3ทำไมอึของวอมแบทถึงเป็นสี่เหลี่ยมเรื่องที่ 3เป็นเรื่องของสัตว์ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าวอมแบทเป็นสัตว์หน้าตาน่ารักจากออสเตรเลียความแปลกของมันคือมันเป็นสัตว์ชนิดเดียวในโลกที่ถ่ายอสุจิออกมาเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบเป๊ะๆเหมือนบล็อกไม้ทีมนักวิจัยจากจอร์เจียเทคเขาเกิดสงสัยขึ้นมาว่ารูตูดของสัตว์มันเป็นทรงกลมๆมนๆแล้วมันกิ้งก้อนอึให้กลายเป็นทรงสี่เหลี่ยมที่มีขอบคมขนาดนั้นได้ยังไงพวกเขาเลยไปเอาลำไส้วอลแบกมาศึกษาดูพวกเขาพบว่าอาหารจะอยู่ในลำไส้วอลแบกนานถึง2 สัปดาห์และตัวลำไส้ใหญ่ช่วงท้ายผนังลำไส้ของมันมีความยืดหยุ่นไม่เท่ากันมีโซนที่แข็ง2 ฝั่งและโซนที่ยืดหยุ่น2 ฝั่งพอลำไส้บีบตัวไล่น้ำออกและไล่ก้อนอึไปเรื่อยๆมันเลยอัดก้อนอึ
ให้กลายเป็นทรงสี่เหลี่ยมโดยอัตโนมัติส่วนเหตุผลทางธรรมชาติคือวอมแบตสายตาไม่ดีมันใช้อึในการบอกเขตแดนโดยจะไปอึไว้บนขอบหินสูงๆอึทรงสี่เหลี่ยมเลยช่วยไม่ให้กิ้งตกลงหินนั่นเองซึ่งกลไกการบีบตัวแบบนี้ปัจจุบันวิศวกรเอาไว้ใช้เป็นต้นแบบในการขึ้นรูปวัสดุอ่อนในโรงงานอุตสาหกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อมางานวิจัยที่ 4ชายผู้ลองใช้ชีวิตเป็นแพะบนภูเขา3 วันเคสที่ 4นี้อาจจะดูเพี้ยนที่สุดในบรรดา5เรื่องเป็นเรื่องของชายชาวอังกฤษที่มีชื่อว่าโทมัสโชเวตย้อนกลับไปตอนนั้นเขาบอกว่าเขารู้สึกเหนื่อยกับการเป็นมนุษย์เครียดเรื่องงานเรื่องเงินเขาเลยคิดขึ้นมาคำๆว่าอยากลองพักจากการเป็นมนุษย์แล้วไปเป็นแพะสักแป๊บหนึ่งฟังดูเหมือนเรื่องผู้เล่นใช่ไหมแต่เขาทำจริงและไปดึงนักวิทยาศาสตร์จาก University of London และ Oxford มาร่วมด้วยเขาให้ทีมงานสร้างขาปลอม4 ขาเพื่อให้มนุษย์สามารถเดิน4 ขาบนทางชันได้เหมือนแพะและสร้างกระเพาะอาหารจำลองสวมไว้ที่หน้าอกใส่เอนไซม์ไว้สำหรับช่วยย่อยหญ้าที่เขาเคี้ยวลงไปหลังจากที่เตรียมอุปกรณ์เสร็จเขาก็ได้เดินทางไปที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วไปขอใช้ชีวิตร่วมกับฝูงแพะบนเทือกเขาแอลป์เป็นเวลา3 วันเต็มๆต้องเดิน4 ขาไต่หน้าผาแล้วก็ลองกินหญ้าจริงๆเพื่อดูว่าพฤติกรรมสัตว์เป็นยังไงงานวิจัยนี้ได้รางวัลอิกโนเบลปี 2016 ไปตามระเบียบแต่ในมุมวิศวกรรมชุดขาปลอมที่เขาออกแบบกลายมาเป็นข้อมูลสำคัญในการพัฒนาอุปกรณ์ช่วยเดินสำหรับผู้พิการในพื้นที่ขรุขระด้วยงานวิจัยที่ 5 นกหัวขวานเจาะไม้ทั้งวันทำไมสมองไม่เสื่อมเรื่องสุดท้ายมาดูเรื่องสัตว์ใกล้ตัวอย่างนกหัวขวานเคยสงสัยไหมนกหัวขวานที่เอาปากเจาะไม้ด้วยความเร็วประมาณ20 ครั้งต่อวิวันหนึ่งเจาะเป็นหมื่นๆ ครั้งทำไมมันถึงไม่สมองกระทบกระเทือนหรือปวดหัวตายไปก่อนดร. ไอแวนชวับจาก UC Davis สงสัยเรื่องนี้มากเขาก็เลยเอากระโหลกนกหัวขวานไปเข้าเครื่องสแกนดูและเขาก็พบกลไกป้องกันตัวที่ธรรมชาติสร้างไว้แบบน่าทึ่งมากอย่างแรกคือกระดูกของมันมีลักษณะเหมือนกระดูกฟองน้ำคอยซับแรงกระแทกอย่างที่2คือมันมีกระดูกโคนลิ้นที่ยาวมากวนอ้อมไปรัดรอบกระโหลกศีรษะไว้ทำหน้าที่เหมือนในขัดนิรภัยรัดสมองไม่ให้สั่นและอย่างสุดท้ายคือก่อนที่ปากจะชนไม้แค่วินาทีเดียวเปลือกตามันจะปิดลงเพื่อการไม่ให้ลูกตากระเด็นออกมาเรื่องนี้ได้รางวัลอิกโนเบลในปี 2006 และความรู้เรื่องกระโหลกนกหัวขวานนี่แหละที่ถูกนำไปเป็นต้นแบบในการออกแบบหมวกกันน็อกสำหรับนักแข่งรถ F1 และนักกีฬาอเมริกันฟุตบอลเพื่อลดการกระแทกของสมองในปัจจุบันก็ครบแล้วสำหรับ 5 งานวิจัยสุดแปลกจากมหาลัยระดับโลกฟังดูตอนแรกอาจจะรู้สึกว่านักวิทยาศาสตร์พวกนี้เขาว่างกันมากเหรอหรือเอาเงินไปทำอะไรไร้สาระทำไมแต่พอเล่ามาถึงตรงนี้แล้วทุกคนน่าจะเห็นเหมือนกันว่าความคิดเพี้ยนๆพวกนี้แหละที่นำไปสู่การค้นพบทางวิทยาศาสตร์ใหม่ๆมันตรงกับสโลแกนของรางวัลอิกโนเบลที่บอกไว้ว่างานวิจัยที่ดีคือสิ่งที่ทำให้คนเราหัวเราะในตอนแรกแต่จะทำให้เรากลับมาคิดตามในตอนท้ายเพราะวิทยาศาสตร์จริงๆอาจจะไม่ใช่เรื่องของการนั่งท่องสูตรเครียดๆเสมอไปแต่มันเริ่มจากการสงสัยเรื่องเล็กๆรอบตัวนี่แหละ